กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้ผมได้ท่านี่มาละซึ่งได้ประโยชน์มากมาดูกันว่ามันจะทำได้บ้างก็
ทุกคนคุณเหรอคุณนิก้าผมเห็นนะว่าคุณถืออะไรอ่ะไม่แกไม่ใช่กูเห็นละครับ ผมจะฟาร์มตังค์ให้ครบ 6,000 เร็วๆเจอกันใหม่ ตอนฟาร์มเสร็จแล้วกัน